สวัสดีครับก็ตอนนี้เราจะศึกษาต่อไปตอนนี้เรากำลังศึกษาเกี่ยวกับวิธีที่เราจะอ่านหนังสือและเราเห็นว่าเราจะอ่านด้วยใจอธิษฐานโอเคอันนี้เป็นอันดับที่5ในการอ่านพระคัมภีร์อ่านหนังสือก็เราสมควรจะอ่านด้วยความอธิษฐานจริงๆเราอธิษฐานก่อนเราอ่านขอพระเจ้าให้เราเข้าใจจริงๆการอธิษฐานเราเข้าใจว่ามันเป็นการพึ่งพาพระเจ้าหลายครั้งเราจะเรียบเข้าไปอ่านพระวจนะของพระเจ้าแล้วบอกว่างงแต่เคยอธิษฐานมาก่อนไหมจริงๆอธิษฐานและเวลาเงียบสงบอันนี้เป็นวิธีที่ลงวินัยตัวเองที่เราทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เราอยากเรียบทำเวลาเราเข้าอ่านพระคัมภีร์ก็เราอยากเข้าอ่านจบและหลังจากนั้นก็เราจะไปเล่นเกมต่อไปแต่จริงๆเราสมควรจะอธิษฐานก่อนและผมถือว่าสำคัญที่สุดเราอธิษฐานหลังขอพระเจ้าช่วยเราพิจารณาสิ่งที่เราอ่านไปแล้วให้มันต้มในสมองของเราให้เราคิดถึงสิ่งที่เราอ่านไปแล้วโอเคเวลาเราอธิษฐานจริงๆเราไม่ต้องทำตามคนอื่นๆมันหมายความว่าอะไรหลายครั้งเราจะฟังวลีอันหนึ่งและเราจะชอบพูดเพราะเราถือว่านี่เป็นคำที่มันน่าสนุกเป็นคำที่น่าใช้เวลาเราอธิษฐานโอเคแต่เราต้องระวังที่เราถือว่ามีวลีต่างๆมีพลังมากกว่าวลีอื่นจริงๆเวลาเราอธิษฐานผมเคยฟังคนอธิษฐานบอกว่าพ่อครับลูกขาดอันนี้ผิดไหมผมถือว่ามันไม่ผิดเราเห็นบางคนเวลาเขาอธิษฐานใช้คำราชศัพท์ที่ไม่มีใครรู้จักเลยไม่มีใครรู้ความหมายและคนบอกว่าโอ้คนนี้เขารู้วิธีจะอธิษฐานจริงๆเราเห็นหลายครั้งถ้าเราอยากเห็นคำอธิษฐานเอาจริงเอาจังก็ฟังวิธีของเด็กเวลาเด็กๆอธิษฐานส่วนมากเขาจะอธิษฐานใจบริสุทธิ์เขาจะอธิษฐานเอาจริงเอาจังโอเคก็เวลาเราอธิษฐานเราไม่ได้อธิษฐานเราใช้คำซ้ำๆเราจะใช้คำมาจากใจของเราแค่พูดคุยกับพระเจ้าและเราสามารถอธิษฐานตามข้อพระคัมภีร์ด้วยเวลาคิดถึงบทเพลงสดุดีบทเพลงสดุดีก็เป็นบทกวีที่เป็นการสรรเสริญที่เป็นหลายครั้งก็เป็นคำอธิษฐานของดาวิดหรือผู้เขียนคนอื่นก็เลยเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่เราจะอ่านต่อพระเจ้าเราจะอ่านเพื่อชมพระเจ้าจริงๆเราชมพระเจ้าด้วยออริจินอลด้วยวิธีของเราเองมันไม่ได้จริงๆเวลาเราชมพระเจ้าเราแค่ชมพระลักษณะของพระเจ้าพระลักษณะที่พระเจ้ารู้แล้วพระองค์รู้พระองค์เป็นผู้ยิ่งใหญ่ทำไมเราต้องพูดจริงๆเราพูดเพื่อแสดงว่าเรารู้สิ่งนั้นจริงๆพระเจ้าอวดตัวไม่ได้เพราะพระเจ้าเป็นเราอวดตัวเพราะว่าเราไม่เป็นเหมือนเราอวดเห็นไหมก็เลยเวลาเราอธิษฐานต่อพระเจ้ามันเหมาะสมที่เราจะอธิษฐานตามข้อพระคัมภีร์เฉพาะข้อพระคัมภีร์ที่เป็นเกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและเป็นเกี่ยวกับคำอธิษฐานวิธีข้อที่6ก็อยากให้เราอ่านอย่างมีจินตนาการเมื่อกี้ผมเตือนที่เราไม่สมควรจะใช้จินตนาการมากเกินไปแต่จริงๆจินตนาการของเราก็สามารถใช้มีประโยชน์เวลาเราแค่อ่านพระคัมภีร์เฉยๆจริงๆมันไม่มีชีวิตเราไม่อยู่มันจริงๆมันน่าเบื่อแต่เวลาเราเริ่มใช้จินตนาการของเราเพื่อจะสร้างสถานการณ์เพื่อเราจะเห็นว่ามันจะอยู่ยังไงจริงๆมันจะมีประโยชน์อย่างมากเวลาคิดถึงคนที่อ่านด้วยจินตนาการอย่างเช่นเวลาเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ไปสอนบนภูเขานี่เป็นเรื่องที่ผมชอบอ่านถึงพระเยซูคริสต์ไปสอนบนภูเขาก็เราแค่บอกว่าพระเยซูสอนบนภูเขาจบแต่พยายามคิดถึงมันเป็นยังไงพระเยซูคริสต์ยืนขึ้นพระเยซูคริสต์นั่งลงและคนที่นั่งฟังก็เขานั่งเขายืนก็เขาคุยกันเขากินกันก็มันเป็นยังไงเขานั่งกับเพื่อนเขานั่งเป็นครอบครัวเขานั่งเป็นเผ่าเขานั่งยังไงก็เวลาพระเยซูคริสต์เลี้ยง5,000 คนโดยขนมปัง5 ก้อนและปลา2 ตัวมันเป็นยังไงและคิดว่ารู้สึกยังไงเวลาเห็นว่ามีอาหารพอสำหรับ5,000 คนเห็นไหมเราจะใช้จินตนาการท
ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นเราจะคิดยังไงบ้างก็บางคนบอกว่าอ่านพระคัมภีร์แต่บางคนจะตอบว่าอ่านพระคัมภีร์จริงๆมันน่าเบื่อถ้าเราถือว่าถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราถือว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดหลายคนเขาบอกว่าเราต้องเวลาเราศึกษาพระคัมภีร์เวลาเราเทศนาก็เราบอกว่าเราจะรอทุกคนจะเข้าในเรื่องนี้แต่เราจะบอกว่าพระเยซูคริสต์อยู่บนดอยมันจบจริงๆอยากให้เราใช้จินตนาการของเราอยากให้เราคิดมันจะเป็นยังไงบ้างเวลาเราอยู่กับพระเยซูเวลาเราอยู่กับดาวิดเวลาดาวิดก็ไปสู้กับกอลิอัทก็ถ้าเราเป็นคนที่มองดูเราจะรู้สึกยังไงเราจะคิดยังไงวิธีหนึ่งที่เราสามารถใช้ก็เราจะสรุปด้วยคำของเราเองก็อย่างเช่นเวลาเราอ่านสมมติว่าเราอ่าน2 เทสโลนิกาก็หลังจากนั้นเราจะบันทึกด้วยคำของเราเองว่าเราอ่านอะไรและมันจะช่วยเราใช้คำอื่นมันไม่ใช่แสดงว่ามันดีกว่าแต่เราจะใช้คำอื่นเพื่อเราสามารถเห็นเราสามารถเข้าใจสิ่งที่เราเพิ่งอ่านไปแล้วส่วนที่7ก็เราสมควรจะอ่านแบบใคร่ครวญสิ่งนี้ก็เป็นวิธีที่ยากมากสำหรับเราส่วนมากก็เวลาคิดถึงสิ่งนี้ก็เราสมควรจะภาวนาเราสมควรจะพิจารณาสิ่งที่เราอ่านเวลาเราอ่านก็ส่วนหนึ่งก็เราจะแวะพักเราอาจจะบันทึกสิ่งที่เราอ่านเราจะใช้คำถามใครที่ไหนมีประโยชน์อะไรเป็นต้นแต่จริงๆหลายครั้งเราแค่ชอบเรียบอ่านปิดจบหลังจากนั้นเราจะไปทำสิ่งที่เราอยากทำและหลายครั้งเวลาเรากำลังอ่านเราแค่กำลังคิดถึงสิ่งที่เราอยากทำหลังเราอ่านพระคัมภีร์ก็พี่น้องมันไม่ใช่เราเห็นว่ามันไม่ว่าจะเป็นอะไรคนที่ฝึกกีฬาเขาไม่ใช่แค่ดูวิดีโอ5 นาทีหลังจากนั้นเขาไปเล่นฟุตบอลกับลิเวอร์พูลมันไม่ใช่เขาต้องฝึกตลอดแต่ในปัจจุบันนี้ก็เรามีอีเมลเรามี Messenger เรามีอะไรก็มันปุ๊บแต่เวลาเราคิดถึงไฟจิตวิญญาณความเข้าใจพระคัมภีร์การใช้ประโยชน์ในพระคัมภีร์อันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราดาวน์โหลดปลิบตาจบมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องภาวนาเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาเราต้องใช้เวลาอันที่8ก็เราอ่านยังมีจุดมุ่งหมายเวลาเราคิดถึงสิ่งนี้เราเข้าใจว่าพระคัมภีร์ทุกตอนก็มีประโยชน์ต่อคำสอนมีประโยชน์ต่อการตักเตือนจะแก้ไขจะแก้ไขความคิดของเราก็เลยเราต้องเข้าใจว่าพระคัมภีร์ก็มีประโยชน์จะสอนเราจะตักเตือนเราจะแก้ไขและจะสอนให้เราเป็นคนดีฉะนั้นเราสมควรจะพยายามหาสิ่งนั้นเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เราต้องเข้าใจว่ามีข้อใดในพระคัมภีร์มันไม่อยู่เป็นบังเอิญแต่ทุกคำทุกประโยชน์ทุกข้อทุกบทที่เราอ่านมันมีประโยชน์เพื่อเราจะเข้าใจพระคัมภีร์ทั้งหมดเพื่อเราจะเข้าใจว่าพระเจ้าคือใครก็เราสมควรจะตั้งใจอ่านพระคัมภีร์ประจำและเราจะตั้งใจอ่านพระคัมภีร์ตั้งแต่บทที่1ถึงบทสุดท้ายในเล่มที่เรากำลังศึกษาและเราตั้งใจจะคิดถึงวิธีที่เขาเขียนเราจะใช้โครงสร้างมีหลายวิธีที่เราจะแนะนำต่อไปแต่เราจะใช้เพื่อเราจะอ่านพระคัมภีร์ก็ที่มีจุดมุ่งหมายไม่ใช่แค่อ่านเฉยๆแต่เราจะอ่านเพื่อมันจะเปลี่ยนจิตใจของเราเพื่อจะเปลี่ยนชีวิตของเราและเราจะเสนอนิดนึงก่อนเราต่อไปก็เราสมควรจะวิเคราะห์ไวยากรณ์ของเล่มหรือของข้อที่เรากำลังศึกษาอยู่ก็หลายครั้งเขาจะละเลยไวยากรณ์ถือว่านั่นเป็นเกี่ยวกับอาจารย์นี่เป็นเกี่ยวกับคนที่เป็นด็อกเตอร์แต่จริงๆเราใช้ไวยากรณ์ทุกวันในชีวิตของเราเวลาเราสื่อสารในภาษาก็เราเข้าใจว่ากิริยาที่เราใช้คำนามที่เราใช้ก็มันมีประโยชน์ในสิ่งที่เราจะเข้าใจเวลาเราใช้กิริยาที่เป็นกรรมหรือเราใช้กิริยาที่เป็นการตุเราเข้าใจว่ามันจะเปลี่ยนความหมาย
อย่างเช่นเวลาเราเห็นว่าคนฆ่าเราในนักข่าวก็ส่วนมากเขาจะใช้คำว่าคนถูกฆ่าเขาจะใช้รุนแรงถูกฆ่าเขาจะใช้คำแบบนั้นโอเคเขาจะใช้คำแบบนั้นเพราะว่ามันจะซอฟต์หน่อยแต่เวลาบอกว่าคนนี้ฆ่าคนนั้นมันจะแรงมันจะตรงเกินไปเห็นไหมเราใช้เป็นกรรมหรือเราใช้เป็นการตุมันจะเปลี่ยนวิธีที่เราจะเข้าใจโอเคก็เลยเวลาเราเห็นเปาโลในบทที่เอเฟซัสบทที่5ข้อที่18บอกว่าจงเติมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คำว่าเติมก็เป็นกามการกมันแสดงว่าเราไม่ได้เติมตัวเองโอเคแต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เติมเราแสดงว่าเราจะปล่อยตัวเพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเติมเราโอเคเห็นไหมก็แค่สิ่งนั้นมันจะเปลี่ยนความคิดของเราเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มีประสบการณ์ในชีวิตของเราก็เราสมควรจะนึกถึงอะไรเป็นกามอะไรเป็นประธานก็เราเข้าใจว่าประธานเป็นสิ่งที่ทำกิริยาและเราเข้าใจกามเป็นสิ่งที่ได้รับกิริยาก็เวลาเรากว้างลูกบอลโอเคลูกบอลเป็นสิ่งที่เรากว้างก็เลยเราสมควรจะเข้าใจว่าใครเป็นคนที่กำลังทำอะไรใครเป็นคนที่กำลังทำกิริยาอยู่เป็นพระเยซูคริสต์ที่ทำไหมเป็นคนอื่นที่ทำไหมก็เวลาเราเห็นว่าเราต้องรักกันซึ่งกันและกันเราเห็นว่าเราคือใครเราเป็นคริสตจักรเราต้องรักซึ่งกันและกันก็มันจะเวลาเราวิเคราะห์เวลาเราเข้าในไวยากรณ์ก็เราจะเข้าใจมากขึ้นโอเคเราคิดถึงคำวิเศษก็เช่นกันในพระคัมภีร์ของเรามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เดินพระเยซูคริสต์เดินไปเมืองเยรูซาเล็มมันไม่ใช่เราจะเห็นว่าเดินอย่างเร็วเราจะเห็นคำวิเศษที่จะอธิบายวิธีที่เราทำกิริยาเราจะเห็นวิเศษที่จะอธิบายคำนามเราจะเห็นมีคำวิเศษต่างๆที่จะอธิบายความหมายจะเพิ่มความหมายโอเคก็เวลาเราเห็นว่าพระเจ้าจะมอบทุกสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเราเราเห็นว่าทุกสิ่งก็ที่จำเป็นโอเคที่จำเป็นก็จะอธิบายว่าทุกสิ่งมันคืออะไรโอเคมันไม่ใช่พระเจ้าจะมอบทุกสิ่งแต่พระเจ้าจะมอบทุกสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเราก็เลยคำวิเศษคำว่าจำเป็นมันจะอธิบายให้เราเข้าใจว่าทุกอย่างในพระคัมภีร์มีหลายข้อที่ควรจะอ้างถึงแต่เขาจะอ้างถึงผิดเพราะว่าเขาไม่ได้คิดถึงคำวิเศษเขาไม่ได้คิดถึงบริบทและเราคิดถึงวลีบุพบทวลีบุพบทก็อีกครั้งหนึ่งมันจะช่วยเราเห็นมันมากขึ้นบุพบทเป็นคำว่าก็แสดงว่าอย่างเช่นบนในใต้เหนือต่อเป็นต้นโอเคก็เวลาเราคิดถึงวลีบริบทก็เราเห็นว่าในพระคริสต์ในปฐมกาลโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเนื้อหนังใต้กฎเกณฑ์ของพระเจ้าโดยความเชื่อเห็นไหมทั้งหมดแบบนั้นเป็นวลีบริบทและเป็นขอโทษบุพบทเป็นวลีบุพบทที่จะอธิบายความหมายของคำนามอันหนึ่งโอเคและคำเชื่อมหลายครั้งคำที่สำคัญที่สุดที่เราอ่านก็เป็นคำเชื่อมเป็นคำว่าฉะนั้นเหตุนี้เพราะเหตุนี้เพราะและจึงก็เป็นต้นก็สิ่งแบบนี้มันจะช่วยเราเข้าใจว่ามันจะเป็นสองคอนเซปต์ที่ติดกันมันไม่ใช่เป็นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่เราเห็นว่าเพราะเหตุนี้เราจะเห็นว่าทั้งหมดที่เราจะอ่านตั้งแต่เพราะเหตุนี้เราแสดงว่ามันเป็นผลเกี่ยวกับสิ่งที่เขาอ้างถึงก่อนลักษณะที่9ก็เราจะอ่านเพื่อเป็นเจ้าของหลายครั้งเวลาเราอ่านพระคัมภีร์ก็เราจะไม่เข้าใจสิ่งที่เราอ่านพระคัมภีร์ข้อใดอีกวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราอ่านอะไรแต่จริงๆอยากเสนอว่าเราจะอ่านพระคัมภีร์เพื่อเราจะเป็นเจ้าของเวลาเราเป็นเจ้าของแสดงว่ามันเป็นเกี่ยวกับเราแสดงว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแสดงว่ามันเป็นของเราก็เลยเวลาเราอ่านอะไรก็เราสมควรจะคิดถึงเป็นของเราจริงๆนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันก็เห็นว่าเราแค่ท่องจำประมาณ 10% สิ่งที่เราได้ยิน
เราท่องจำประมาณ 50% ที่เราได้ยินและดูและเราจำได้ 90% ที่เราสัมผัสฟังและเห็นก็เลยสิ่งที่สำคัญเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เราสัมผัสไม่ได้แต่เราสามารถสัมผัสด้วยจินตนาการของเราจะให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์เราสามารถเห็นว่ามันมีประโยชน์ต่อเรามันก็เลยมีประโยชน์ต่อเราและเป็นสิ่งที่เราจะจดจำมันง่ายกว่าแต่เวลาเราแค่อ่านเฉยๆเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้ใช้เทคนิคที่ผมอ่านถึงไปแล้วจริงๆเราจะลืมไปแน่นอนโอเคอันที่10ก็อยากแนะนำว่าเราอ่านภาพรวมเวลาเราอ่านภาพรวมก็เราเข้าใจว่าเราจะอ่านเพื่อเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ติดกันหลายคนเวลาเขาอ่านพระคัมภีร์ภายใน1 ปีเขาอ่านก็เหมือนเป็นสวนและเวลาเขาสิ่งที่เขาอ่านวันนี้มันไม่เกี่ยวข้องสิ่งที่เขาอ่านเมื่อวานก็เลยสิ่งนี้ก็เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ก็ขยายความหมายไปเรื่อยๆเวลาเราอ่านในปฐมกาลบทที่1ข้อที่1จริงๆมันจะนำเราไปถึงวิวรณ์บทที่22ถ้าเราไม่เข้าใจอย่างนั้นเราจะแค่เห็นเรื่องบางเอิญหลายๆเรื่องและเราจะไม่เข้าใจพระคัมภีร์ก็เป็นภาพใหญ่ก็สิ่งที่อยากให้เรานึกถึงเวลาเราศึกษาพระคัมภีร์ก็เห็นว่าพระคัมภีร์ที่เราอยากศึกษาสิ่งที่เราอยากเข้าใจก็ประมาณ 3-4 บทก่อน 3-4 บทหลังมันเกี่ยวอะไรเพราะว่าสิ่งข้อเดียวที่เราอยากศึกษามันจะเป็นเกี่ยวกับบริบทอย่างนั้นหลายครั้งเราชอบแยกออกจากบริบทนี่เป็นความผิดของเราโอเคก็เราเวลาเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างนั้นก็เราจะคิดถึงบริบทเราจะเห็นคำเชื่อมเราจะเห็นคำที่สำคัญและเราจะเห็นว่ามันติดกันยังไงอย่างเช่นในโรมบทที่12ข้อที่1เราเห็นว่าเหตุฉะนั้นโอเคเหตุฉะนั้นเราต้องถามตัวเองว่าอะไรอยู่ก่อนแต่จริงๆเหตุฉะนั้นมันอ้างถึงมันเป็นคำเดียวที่อ้างถึงบทที่1ถึงบทที่11เหตุฉะนั้นเราจึงก็แสดงว่ามีคำตอบเรามีคำตอบสำหรับสิ่งที่เราอ่านไปแล้วโอเคก็เราเห็นว่ามันติดกันแต่ถ้าเราอ่านถึงบทที่11ปิดอีกวันหนึ่งเราเริ่มต้นกับคำว่าเหตุฉะนั้นแต่เราไม่ได้ถามตัวเองว่าเหตุฉะนั้นมันคืออะไรสิ่งที่เราอ่านเมื่อวานก็เป็นเกี่ยวอะไรจริงๆเราจะแค่อ่านไปเรื่อยๆแต่เราจะงงเพราะว่าเราจะไม่เห็นมีบริบทหวังว่าเทคนิคแบบนี้ก็มันจะช่วยเราเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าอย่างมากขึ้นเราจะใช้เทคนิคแบบนี้เราจะตั้งใจใช้เพื่อเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เพราะว่าเราตีความหมายพระคัมภีร์ไม่ได้ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ไม่เป็นก็หวังว่าจะช่วยเราเข้าใจและจะเห็นประโยชน์ในพระวจนะของพระเจ้าอย่างมากขึ้น